สาวน้อยใจพ่อทอดทิ้งครอบครัวใส่ใจบ้านเล็กมากกว่าบุกบ้านหวังเคลียร์ใจสุดท้ายพ่อตัดสัมพันธ์อย่างไม่ใยดีภรรยาหลวงพาลูกสาวบุกไปหาพ่อที่บ้านภรรยาน้อยจนพ่อและลูกเกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงจนถึงขั้นลงไม้ลงมือจนข้าวของในบ้านกระจายก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะไล่ทุกคนออกจากบ้านพร้อมเอ่ยปากตัดสัมพันธ์อย่างไม่ใยดีจากนั้นลูกสาวได้ยืนด่าทอภรรยาน้อยตัดพ้อพ่อรักคนอื่นมากกว่าลูกแท้ๆและภรรยาที่มีทะเบียนสมรส